ครับพวกช่องเออีกแล้วนะครับนะวันนี้มาพรีเซนต์แมวก็ไม่ใช่นะครับนะมาบอกไอเดียนะครับการทำนะการทำไอตัวชั้นลอยนี่นะครับนะโดยใช้โครงเหล็กนะครับนะก็ออกมางานออกมาก็จะหน้าตาประมาณนี้นะครับนี่นะครับตามไปเลยนะครับก็โดยรวมเนี่ยผมแบ่งออกเป็น3 โซนด้วยกันนะครับนะนั่นก็คือห้องหน้าห้องหลังแล้วก็ห้องครัวนะครับนะโดยที่เราตีเหล็กนะครับตีเหล็กตรงนี้เนี่ยระยะห่างประมาณสัก30 เซนนะครับนะ30-40 เซนนะครับประมาณนี้นะครับเฉลี่ยไปเรื่อยๆนะจนเต็ม30มั่ง50มั่งแล้วแต่นะครับนะโดยใช้เหล็ก3x1.5นะครับนะความหนาแล้วแต่จะหาได้เลยนะครับนะความหนาก็ประมาณ 1.5 นะครับพยายามใช้เหล็ก 1.5 เป็นหลักนะไม่เนื่องจากว่ามันไม่หนามากไม่หนักมากนะครับนะแต่ว่าก็มีข้อเสียตรงที่เวลาเดินมันอาจจะยุบยับนิดนึงนะครับแต่มันก็ไม่เป็นไรหรอกครับมันก็อยู่ของมันอย่างเงี้ยนะแต่ว่าตัวคานตัวเนี้ยนี่นะครับคานตัวนี้เป็นคานเดิมของบ้านนะเป็นตัวรั้งนะครับนะตัวนี้นี่เป็นเหล็ก5 นิ้วนะครับเป็น5x2นะตัวนี้มันจะต้องใช้หนานิดนึงนะครับเหล็กโครงสร้างเดิมของบ้านเนี่ยจะใช้หนาหมดเลยนะแต่เหล็กตัวเบาเนี่ยตัวที่คาดไปเนี้ยจะใช้บางนะครับใช้บางแล้วแต่ไม่บางมากนะครับบางเนี่ยมันจะมี 1.3 นะ 1.5 แล้วก็ 1.7 นะครับแล้วก็ 2.0 นะหรือใครจะใช้ 2.0 ก็ได้นะครับแต่ผมว่ามันน้ำหนักมันมากไปนะก็เลยใช้เหล็กตัวนี้นะครับใช้เหล็กตัวนี้ตีทั้งหมดเลยนะครับตีทั้งแนวเลยนะครับนะ3 ส่วนนะฮะโดยที่เว้นห้องโถงกลางไว้นะครับให้เป็นเปิดเป็นโล่งๆนะฮะก็เสร็จแล้วเราก็มาตีคาดตัวนี้คาดตัวขวางเนี่ยนะครับมาเชื่อมตัดมาเป็นท่อนแล้วมาใส่ไว้นะครับนะเพื่ออะไรเพื่อกันไม่ให้มันแกว่งนะครับนะแต่ตรงนี้ใส่ไม่ครบนะครับก็กล่าวว่าไว้แค่นี้เพราะตรงนี้ไม่ค่อยมีใครเดินนะส่วนนี้ไม่ค่อยมีใครเดินหรอกครับส่วนที่เดินเดี๋ยวจะพาไปดูนี่นะครับก็ส่วนนี้จะเป็นส่วนที่เดินเยอะหน่อยก็คาดเยอะหน่อยนะครับนะคาดให้ถี่แล้วแต่นะครับแล้วแต่เราเลยนะครับจะถี่แค่ไหนก็ได้นะคือถ้าถี่มากมันก็ข้อเสียมันก็คือมันหนักนะครับเดี๋ยวตามขึ้นมาข้างบนเลยครับสภาพโดยรวมนะครับก็เป็นประมาณนี้นะครับนะถึงข้างบนนะแต่ว่ายังรกนิดนึงนะครับเนื่องจากว่าตอนนี้ก็ยังทำอยู่นะบ้านยังไม่เสร็จเลยนะครับนะก็ทำไปเรื่อยครับทำไปเรื่อยๆนะก็รกบ้านอะไรบ้างนะครับเนี่ยก็เนื่องจากเครื่องมือก็ยังวางระเกะระกะอยู่นะครับก็หวังว่าเป็นไอเดียนะครับไอเดียหนึ่งนะสำหรับคนที่คิดจะทำบ้านแนวสไตล์นี้นะครับนะสำคัญก็คือว่าตัวดั้งเนี่ยตัวดั้งตัวนี้ให้พยายามให้สูงนะพยายามยกให้สูงนะครับนะแต่ว่าช่างส่วนมากไม่ค่อยทำให้หรอกครับนะเพราะมันทำยากนะครับมันลำบากเวลามันสูงมากมันจะลำบากนะลำบากกับเขาเวลาเขาทำนะครับนะหรือถ้าคุยกันดีๆได้แล้วก็โอเคครับนะครับขอบคุณครับ